สวัสดีครับกับวินซูนะครับกับแคททิกวินซูนะครับวันนี้เรามาไหนอะวันนี้อะไรอะวันนี้เรามาไหนฮะน้ำนู่นไปอ่านป้ายนู่นโถจะรีวิวไม่รู้จักชื่อร้านครับยังไม่รู้จักเลยน้ำหวานคาเฟ่เราก็อยู่กับน้องป้านแล้วก็มีแมวอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับไปดูเมนูดีกว่าไปมาดูได้